การเรียนรู้เกี่ยวกับเซ็กของยูเป็นยังไงโตมากับครอบครัวที่ค่อนข้างแบบ conservative อะคุณแม่ก็บอกเราด้วยว่าแบบมีองค์คุ้มครองอยู่นะถ้ายูมีเซ็กส์เมื่อไหร่องค์นี้จะไม่คุ้มครองแล้ว oh hell no I need this องค์เราอยากมีเรื่องที่ไม่มั่นใจกับตัวยูปะโอ้ยแน่นอนสิ่งที่เราเคยเห็นในหนังแบบนี้เขาต้องมี curve ต้องมีนมใหญ่แบบเต้ใครจะไปคิดว่ามาริยาเคยไม่มั่นใจแล้วตอนเด็กๆอยากมีเซ็กส์กับจระเข้That was a good nap. Welcome to I Can Teach Ya. อยากให้แนะนำตัวอีกรอบเพราะทุกคนรู้จักยูอยู่แล้วแหละ Hello, I'm Maria. Yeah, that's it. I was on fire for you.Welcome to my bed. Thank you so much. I've seen this only like through my screen. Good to be here in person. Thank you. ขอบคุณมาริยาที่มามากเป็นเกียรติมากจริงๆวันนี้เนี่ยเอามาริยามาเขาเป็นคนที่ดีเป็นคนที่ลึกซึ้งมีหลายท็อปิกมากที่อยากคุยอยากจะเริ่มตั้งแต่ตอนเริ่มจากอนุบาลเลยได้ไหมจ๊ะได้การเรียนรู้เกี่ยวกับเซ็กของยูเป็นยังไงจริงๆต้องบอกกันเลยว่ามาริยาโตมากับครอบครัวที่ค่อนข้างแบบ conservative อะทั้งคุณพ่อและคุณแม่ด้วยจริงเหรอใช่คือคุณพ่อเราก็เป็นคนสวีเดนเนาะคนก็จะคิดว่าจะแบบ very open แต่ไม่แบบคุณพ่อแบบ conservative มากๆและคุณแม่ก็แบบไทยจีนอะก็ยิ่ง conservative เข้าไปใหญ่แต่ว่าสิ่งที่แบบรู้สึกโชคดีคือเขาค่อนข้างแบบฟังเหตุผลอะคือแบบถ้าเรามีแบบมีแฟนหรือมีแบบอะไรสักอย่างเขาบอกโอเคแบบเชิญเข้ามาที่บ้านสิมากินข้าวอันนั้นคอนเซอร์วทีฟนั่นคือโอเ n นไมล์เลยนะนั่นมันก็ดูเหมือนโอเ n นไมล์แต่ว่าลงไปลึกกับก็คอนเซอร์วทีฟอันนี้แค่แบบมาโอเคเข้ามาได้แค่ว่าอย่าทำอะไรนะขอเปิดประตูนะอันนี้จริงคือสดฉลาดนะคือมาที่บ้านเพราะอยู่ในสายตาฉันใช่ที่โรงเรียนอ่ะเขาก็มีแบบ sex education คืออยู่โตที่ไทยใช่ปะเกิดที่เมืองไทยโตที่เวียดนามถึงป.3 แล้วก็มาที่เมืองไทย so Asian culture แหละ Asian culture โอเคแต่โรงเรียนอินเตอร์ก็เลยมี sex ed ตั้งแต่แบบป.4 ป.5 นี่แหละมันก็รู้สึกแบบตื่นเต้นอะเนาะแล้วก็รู้ว่ามันคือ taboo อะว่ามันแบบมันยังเป็นอะไรที่ผิดตายสะดือแล้วใช่แล้วคุณแม่ก็บอกเราด้วยว่าแบบมาริยามีองค์คุ้มครองอยู่นะถ้ายูมีเซ็กส์เมื่อไหร่องค์นี้จะไม่คุ้มครองแล้วเราก็แบบ oh hell no I need this องค์ you know okay damn okay so มันก็เลยมีหลายอย่างซับซ้อนอ่ะคือได้เรียนแบบค่อนข้าง open แต่ว่ากลับมาที่บ้านก็มีความ conservative โอเคเอาง่ายๆคือแม่บอกอยู่ว่าอยู่มีองค์คอยคุ้มครองต้องอย่าไปทำผิดสีผิดอะไรอย่างนี้ไม่งั้นองค์จะหายใช่จะไม่มีใครคุ้มครองด้วยความที่มาริยาเด็กมากก็คือฉันต้องการองค์เพื่ออยู่ไม่งั้นจะได้รอดไม่งั้นจะไม่รอดใช่การที่แบบมีแบบนี้เราก็เลยมีความกลัวในสิ่งองค์หายเหรอกลัวองค์หายอ่ะคือองค์ที่คุ้มครองเขาอะไรเงี้ยเป็นคนปกป้องเขาเราก็เลยอยากยิ่งศึกษามันมากขึ้นอ่ะทำไมถึงสิ่งนี้คือผิดโอเคเราต้องแต่งงานก่อนเหรอถึงจะแบบมีสิ่งนี้การแต่งงานแบบมันเกี่ยวอะไรกันแล้วอยู่เริ่มสงสัยตั้งแต่ตอนไหนอยากจะรู้ว่าเริ่มมีความว่า is it true mommy หรืออย่างเงี้ยตอนไหนอะคิดว่าตั้งแต่เด็กเลยแบบเคยดูหนังอะไรสักอย่างแล้วมันมีซีนนึงอะที่มันจะเริ่มทำอะไรกันเขาไม่ได้มีเซ็กส์กันนะผู้ชายคนนี้เขาแบบไปจับนมของผู้หญิงคนนั้นอะซีนอะไรวะเขาไม่มีอะไรกันแล้วเขาไปจับนมเฉยๆเขาแค่ไปจับนมแล้วเขาแบบ make out กันเราก็แบบรู้สึกแบบwhat's this what's going on ก็นั้นน่าจะประมาณแบบป.2 ป.3 นั่นแหละก็เลยรู้ว่าโอเคเราสนใจละสิ่งนี้ it was like second grade I think ที่แบบมีผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่เป็นรุ่นพี่ที่เราชอบเราก็เคยเห็นอะไรสักอย่างในหนังที่แบบผู้หญิงเขาเดินแบบเซ็กซี่ใช่ไหมเราก็จำได้ว่าเราเจอคนนั้นเราก็เลยหันแล้วก็เราพยายามเดินเซ็กซี่แล้วแต่ว่าที่เขาไปเดินใน Miss Universe นะคะเขาฝึกมาตั้งแต่ป.2 นะคะวันนั้นกับอินเนอร์ของเขาใช่เลยมันไม่ได้มาง่ายๆค่ะมันเป็นอะไรที่มันแบบอยู่ในธรรมชาติของเราอยู่แล้วใช่มัน natural คนชอบคิดว่าเซ็กส์คือแบบมืออย่างเดียว it's just part of it มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นคือเซ็กส์มาตั้งแต่ว่าประจำเดือนอ่ะอยู่ได้คุยแม่เป็นคนคุยเรื่องนี้ด้วยเปล่าหรือคุยกับใครอะไรเงี้ยจริงก็ที่บ้านก็ได้พูดเหมือนกันแม่ก็ได้คุยถึงประจำเดือนแล้วก็ที่โรงเรียนด้วยสิ่งนี้เป็นอะไรที่แบบรู้สึกไม่อายเลยตอนที่ยูมีความรู้สึกครั้งแรกอาจจะเป็นความรู้สึกที่ชอบคนคนหนึ่งเงี้ยยูก็ไม่ได้บอกครอบครัวคือชอบเขาแล้วก็รู้ว่าแบบโอเคในเรื่องของ relationship sex ก็เป็นหนึ่ง topic อะแล้วจำได้ว่าแฟนแรกของเรารู้เลยว่าเราอะยังไม่พร้อมคืออาจจะมีเรื่องที่แบบไม่อยากเสียองค์ด้วย
แล้วก็แต่ว่าในเรื่องอื่นด้วยนะมันไม่ใช่แค่สิ่งนั้นคือแบบว่าเราเองรู้สึกว่ายังไม่พร้อมมีเซ็กซ์แล้วมันคือแบบมันเป็น responsibility แบบหนึ่งอะนอกจากความรู้สึกของเรา emotion ที่จะมีต่อเขาอะเนาะเพราะว่าฮอร์โมนมันก็จะมาอะไรมามันก็เกี่ยวกับมันมี STD ด้วยแบบมีเรื่อง HIV เรื่อง AIDS เรื่องแบบตั้งครรภ์ด้วยมันก็มีหลายอย่างที่รู้สึกแบบเฮ้ยแบบเราไม่พร้อมแบกสิ่งนั้นรวมกับสิ่งที่แบบเราอาจจะยังอายกับตัวเราอยู่ตอนนั้นแปลว่ามาริยามีเรื่องที่ไม่มั่นใจกับตัวยูปะโอ้ยแน่นอนเราก็ต้องคิดถึงแบบเนื้อนมไข่อะแล้วเราก็เป็นเด็กที่แบบสูงวัยอะเราก็จะแบบผอมยาวแล้วก็รู้สึกแบบเราไม่ได้แบบโซไม่ได้แบบมีเคิร์ฟขนาดนั้นเคิร์ฟขนาดนั้นแล้วสิ่งที่เราเคยเห็นในหนังแบบนี้เขาต้องมีเคิร์ฟต้องมีนมใหญ่แบบนี้เราก็รู้สึกแบบเรายังไม่พร้อมให้ใครเห็นแบบสิ่งนี้ของเราใครจะไปคิดว่ามาริยาเคยไม่มั่นใจเอาจริงๆนะต่อให้มันมีคนที่นมใหญ่หรือตัวใหญ่เขาอาจจะไม่มั่นใจในแบบของเขาก็ได้ซึ่งฉันรู้สึกว่าเราจะเห็นในมีเดียว่ามันจะ portray อย่างนี้พอร่างกายเราไม่เหมือนเขารู้สึกว่ามันแบบแล้วยูเคยเป็นไหมแบบคนที่เราอยู่ด้วยอ่ะเขาพร้อมแล้วเขาอยากจะมีเซ็กส์แต่ว่าเราไม่อยากมีฉันอยากมีตลอดอะจ๊ะI wanted to have sex since I was young. How old? Maybe 7, I don't know. Oh yeah, no แบบป.2 ไงแล้วตอนเด็กๆอยากมีเซ็กส์กับจระเข้ไปอ่านไก่ทอง he's aggressive ใช่ไหมพี่ก็แบบว่าไปขโมยผู้หญิงมาลงมาใต้บาดาลแล้วก็ do something with them and I'm like oh my god that's so sexy I don't know why แบบ turns me on ก็เลยอยากมีเซ็กส์กับจระเข้กับไก่ทองเซ็กส์สำหรับยูตอนนั้นคืออะไรไม่รู้นอนด้วยกันแล้วก็ผู้หญิงกับผู้ชายตอนนั้นนะคือจะจูบกันแล้วก็ต้องหมุนตัวกลิ้ง so this is like a partner right yeah it goes like this ยูจูบกันแล้วยูทำแล้วก็มันดูสนุกเข้าใจอันนี้คือเซ็กถ้าเกิดจูบกันแล้วไม่หมุนตัวคือไม่ใช่เซ็กยูต้องหมุนตัวด้วยไอโตที่สวีเดนอยู่แล้วที่สวีเดนพอมันปาร์ตี้โหดนะเว้ยแบบว่าป.2อ่ะมันจะเริ่มคิสกันแต่มันไม่ได้คิสกันแบบว่าอย่างนี้นะมันคิสกันแบบฉันคิสเขาแล้วคนนี้นะชื่อว่าฟิลิปคิสแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นการจองแบบนี้จองแล้วคิสเสร็จแล้วก็มาบอกกันว่าวันนี้จะคิสได้5 คนเธอคิสได้กี่คนอย่างเงี้ยมันเป็นเด็กไอไม่ได้คิสใครเลยยูจนถึง16 ปี When's your first kiss I think around that as well ครั้งแรกมันยังไม่อินอะเรารู้สึกแบบลิ้นมันจะไปยังไงกันนะแบบมันไม่ชนกันเหรอมันต้องแบบมันต้องอย่างนี้เหรอแต่มันก็ไม่ใช่แบบเรายังไม่เก็ตแบบยูไม่เคยดูหนังเหรอตอนนั้นดูหนังแต่ไม่ได้ดูหนังขนาดนั้นอะมันตลกไหมตอนขำมันเราไม่ได้ขำเรารู้สึก okay I gotta take this seriously แบบต้องแบบตั้งใจจูบเนี่ยเขายัง concentrate นะคะดิฉันตื่นไปแล้วผู้ชายขำมาคิดดูพวกฟันชนกันเด็กอินเตอร์เนี่ยเขาสอนอะไรบ้างที่เมืองไทยอะคิดว่าค่อนข้างลึกเหมือนกันนะแล้วเขาก็เหมือนเปิดพื้นที่ให้เราถามคำถามอะไรก็ได้จำได้ครูคนหนึ่งที่แบบชอบมากเขาก็แบบมีบ็อกซ์อะเขาก็ให้เราแบบว่าเขียนคำถามของเราแล้วก็โยนเข้าไปในกล่องเป็น anonymous ได้เพราะมันเป็นเรื่องอายอะเนาะเราไม่รู้อะไรคือใช่ไม่ใช่เราก็สามารถเขียนได้แล้วก็ส่งเข้าไปเขาไม่ได้สอนให้เรารู้สึกว่าอยากทำอะเขาสอนให้เรารู้ข้อมูลทั้งหมดแล้วเราสามารถเลือกได้เองว่าโอเคเราพร้อมหรือไม่พร้อมวันนี้ยูว่ายูมี knowledge เรื่อง sex มากน้อยแค่ไหนแล้ว confidence about sex มากน้อยแค่ไหนคิดว่าตอนนี้เราค่อนข้างแบบ confident คือเรารู้ข้อมูลแล้วของแบบสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้วิธีการแบบ have safe sex วิธีการที่จะป้องกันตัวเองแล้วก็ partner ของเราแล้วเราก็มั่นใจในตัวเราเองด้วยยิ่งโตและยิ่งแบบเหมือนรู้ว่าเราต้องการอะไรแล้วเราชอบอะไรแล้วพอเรารู้ทั้งหมดเนี่ยรู้สึกว่าเราสามารถแบบ make a good decision ได้มันเป็น journey ของยูมันไม่ได้เป็นอะไรที่ต้องเร่งรีบไปไหนพอยูยิ่งรู้แล้วก็รู้จักตัวเองอ่ะมันก็จะยิ่งดีขึ้นด้วยซ้ำYou only deserve sex when you know about it enough ตอนเราเรียนเนาะคนเขาชอบโมกันโมอ่ะ Oh my god ได้ยินผิดขอโทษทีไอ้เฮ้ยแบบคนเขาชอบกันแปลว่าอะไรอ่ะต้อนรับคนมันเหมือนพยายามสร้างแบบมาตรของตัวเองอะ Absolutely ไอจะบอกอยู่เลยพอคนมันคุยกันอะเหมือนกับคนที่มาคุยแรกๆอะมันจะมีคนที่รู้สึก pressure ว่าวิทำไมฉันยังไม่มี first kiss เลยหรือว่าทำไมฉันยังไม่มี sex เลยเพื่อนคนอื่นเขามีหมดแล้วอะแต่ยูเข้าใจว่าพอคนมันคุยกันแล้วมันโม้กันโม้นะเขาก็ใส่แบบ extra เนาะเขาก็เติมว่าอุ้ยมันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย usually first time suck I don't know who say แบบอุ้ยมันสนุกมากแบบส่วนมากมัน sucks จะบอกเลยมันก็เลยคิดว่ามันยิ่งสำคัญที่จะแบบเลือกคนที่เรา trust
trust อะครั้งแรกของเราแบบเป็นครั้งที่ค่อนข้างแบบสำคัญเหมือนกันอะเพราะมันเหมือน set the tone ของแบบ sex life ของตัวเองอะใช้เวลาไม่ต้องเร่งรีบอะเนี่ยแล้วก็ condoms อะ very important ถ้าเกิดไม่แน่ใจซื้อยังไงเนี่ยมันมีร้านสะดวกซื้อมีทั่วไปเลยแล้วไม่ต้องอายเลยการที่อยู่ดูแลตัวเองแล้วรักตัวเองไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยไม่มันเป็นสิ่งที่เซ็กซี่นะคะจำได้นะว่าแบบมีคนนึงที่แบบเขาอยากจะมีเซ็กซ์อะแต่ว่าเขาไม่ได้พร้อมกับสิ่งทุกอย่างอะเราก็แบบมันทำให้เขา attractive ลดลงเลยไหมใช่ลดลงเลยคือเซ็กซ์มันเกี่ยวกับ2คนหรือ maybe more แต่ว่าแล้วแต่เนาะถ้าอยู่ใน situation มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองอะตลอดมันคือเกี่ยวกับอีกฝั่งหนึ่งด้วยอะแล้วมันเกี่ยวกับ intimacy it's pleasure it's emotion มันคือหลายอย่างมากองค์ประกอบคือแบบเยอะมากแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับบั่มอย่างเดียวอะถ้าเขาพร้อมที่จะแบบเสี่ยงของเขาอะแต่อีกฝั่งหนึ่งไม่อยากเสี่ยงอะเขาควรที่จะ respect แล้วคนที่แบบไม่พร้อมก็กล้าที่จะพูดออกมาแล้วเห็นยูเนี่ยทำเกี่ยวกับ girls with condom ยูคิดยังไงกับ condoms and ผู้หญิงพกถุงยางจ๊ะถ้ายูรู้ว่ายูเป็นคนที่แบบอยากจะมีเซ็กส์ก็ทำไมจะไม่เอาอะไรที่ป้องกันตัวเองถ้ายูขึ้นรถหรือว่าขึ้นแบบ roller coaster ยูไม่อยากจะรัดเข็มขัดหรอ like the cost is so little compared to what could happen ถ้าไม่มีแล้วรู้ไหมว่าจริงๆเราสามารถไปรับคอนโดมจากโรงพยาบาลได้ฟรีโดยทางสปสช.ได้เริ่มเปิดช่องทางบริการถุงยางอนามัยและเม็ดยาคุมกำเนิดให้กับคนไทยอายุ 15 ปีขึ้นไปเข้ารับฟรีสามารถรับได้ที่หน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็จะประกอบไปด้วยคลินิกการพยาบาลร้านขายยาโรงพยาบาลเอกชนคลินิกเวชกรรมและหน่วยบริการปฐมภูมิสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปอ่านได้ในลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะตอนเด็กๆเนี่ยดิฉันได้เล่นกับถุงยางเหมือนกันเลยใช่ข้อดีของการได้เล่นของถุงยางเป็นยังไงรู้ไหมมันทำให้รู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวมันไม่ได้พอจับแล้วมันไม่รู้สึกแบบอุบาทหรือรู้สึกอุ้ยมัน disgusting เพราะว่าฉันเคยจับมันมาแล้วเขาให้เราเพื่อให้เราชินกับถุงยางให้ลองไปเปิดเล่นไปลองเป็นเอาน้ำใส่เล่นเป็นแบบ water balloon แต่ว่าการมีถุงยางไว้อะมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากถ้าเกิดไอเห็นว่าใครมาถุงยางบอกว่าเฮ้ยรักตัวเองอะเฮ้ย you care about me too มันทำให้การมีเซ็กส์มันหมดความกังวลไปหรือการที่เราเจอแค่ไม่ต้องมีเซ็กส์นะแต่แค่รู้ว่าเขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองอะแล้วเป็นคนที่ responsible person อะการอยู่ใกล้เขามันเหมือนกับว่ามันทำให้เขาดูดีขึ้นมาขนาดเรื่องเซ็กส์อย่างเงี้ยเขาดูแลแปลว่าเรื่องอื่นในชีวิตอะเขา take care ตัวเองอะแล้วแบบยูเป็นคนคิดดีว่ะทุกคนต้องพกคอนโดมหลังจากนี้ Tell me what's up with the free the nipple โอเคคือตอนแรกอะเรารู้สึกแบบ we should free the nipple it should be like ปล่อยมันออกไปได้แต่พอแบบทำเองในเมืองไทยเรารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อะคือถ้าเราเดินลงถนนแล้วก็แบบเรารู้ว่า nipple ของเราโผล่อยู่หรือว่าเราเห็นอะเรารู้สึกยังไม่มั่นใจแต่ถ้าเราอยู่ที่อื่นอาจจะโอเคคิดว่ามันแบบมันเกี่ยวกับสังคมด้วย place and time จริงๆ so เรื่อง free the nipple เป็นอะไรที่เราก็ยังแบบไม่แน่ใจก็ได้ไม่ว่ากัน we can be a learning progress too ค่อยๆไปยูโตมาแล้วมัน conservative นิดนึงใช่ปะอยากถามว่าพอยูทำอะไรที่เป็นครั้งแรกไม่ว่าจะเป็น sex หรือ masturbation การช่วยตัวเองหรืออะไร do you feel guilty ยูรู้สึก guilty บ้างไหมแน่นอนรู้สึก guilty แต่ว่ายังไงแบบก็ทำให้พ่อแม่ผิดหวังหรือว่าองค์หายหรือยังไงเป็นยังไงใช่ก็หนึ่งก็แบบองค์หายหรือเปล่าอีกอันนึงก็คือแบบ is this right คือเราก็ไม่รู้จริงๆแบบอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องอ่ะแต่เราโชคดีมากที่เรามีพี่ชาย2 คนที่ช่วยเรามากๆเลยในช่วงที่เรากำลังแบบศึกษาถึงเรื่องนี้และอยากรู้เพิ่มเติมก็พี่ชายเราโอเคใช่ดีนะงั้นขอเล่านิดนึงไหมว่าเป็นการคุยยังไงระหว่างพี่น้อง he's talking from his own experience ด้วยนะเขาก็แบบช่วยเราในด้านที่แบบ safety มากกว่ามีเรื่องแบบ the pill ด้วยอะไรด้วยโอเค so cute man very very sweet งั้นจะขอถามหน่อยดิที่เมื่อกี้ยูพูดแล้วดิวทำกับแม่ไวใสอะขอเล่าได้ไหมว่าเป็นยังไงมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะที่เกิดขึ้นบางทีมันเกิดขึ้นเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้รู้วิธีที่ถูกต้องแต่บางทีมันก็เกิดขึ้นเพราะว่าเขารู้วิธีถูกต้องนะแต่ว่าเขาเป็นแค่%นึง for example แบบ condoms เนาะมันไม่ได้ป้องกัน 100% อะคนเขาใช้แบบผิดพลาดกันด้วยและถ้าสมมติว่าใช้แบบถูกต้องจริงๆเลยมันก็อาจจะแบบ98-99%มันมีอย่างเดียวที่100ก็คือไม่มีเลยถูกต้องส่วนใหญ่สิ่งที่เศร้าคือแบบเด็กที่แบบตั้งครรภ์แล้วอะเขาจะไม่กล้าที่จะไปโรงเรียนมันมีกฎหมายที่คุ้มครองให้เด็กมีการศึกษาต่อสามารถหาโรงเรียนที่อื่นได้เขาสามารถย้ายโรงเรียนได้สมมติโรงเรียนต่อให้อนุญาตมันจะเป็นความรู้สึกคือเรื่องใหญ่การที่จะไปที่เดิมแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าทุกคนมองฉันแล้วรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยถ้าเข้าใจเลยมันเป็นอะไรที่มันไม่ง่ายเลยไม่ง่ายจริงๆคือเราอาจจะพูดง่ายว่าก็กลับไปเรียนสิเงี้ย it's not just that มันมากกว่านั้นนะเพราะฉะนั้นเข้าใจว่ามันลำบากถ้าเรามีสังคมที่แบบเหมือนเข้าใจแล้วก็ยอมรับมันก็จะช่วยในเรื่องของสนับสนุนให้เขาแบบว่า finish education ต่อเขาจะสามารถมีแบบอนาคตของเขาที่มันยังแบบยังดี
กระทรวงศึกษาธิการได้มีกฎหมายกำหนดว่าห้ามไล่นักเรียนที่ตั้งครรภ์ออกจากสถานศึกษารวมไปถึงนอกจากนี้ยังอนุญาตให้นักเรียนหยุดเรียนในระหว่างที่ตั้งครรภ์วันคลอดและหลังคลอดได้เพื่อดูแลบุตรตามความเหมาะสมและต้องมีการจัดการเรียนการสอนแบบยืดหยุ่นให้อย่างต่อเนื่องแก่นักเรียนด้วยค่ะ Okay, at this point in your life, you เลือกยังไงที่จะแบบมีเซ็กส์กับคนหนึ่ง ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ค่ะ Thailand 1 นาที Oh shit man เลือกยังไงหรอ I never had one night stand I look like the biggest hoe man but I don't have one night stand เพราะว่า I ชอบ connection ไม่ได้เป็นคนดีอะไรนะแต่ว่าเป็นชอบเซ็กซี่ดีเซ็กซี่ดีคือเซ็กที่มี connection แล้ว I ไม่หมายนะใครที่มี one night stand ถ้าเกิด you comfortable do your thing girl do your thing boy do whatever your thing แต่ว่า I เนี่ยชอบ connection เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะมีเซ็กส์เนี่ยต้องเป็นการคุยก่อนเคยมีแบบ experience ไหมที่แบบทุกอย่างแบบครบแต่แบบพออยู่มาถึงจุดนั้นแล้วแบบอยากรู้จัวดิอยากรู้จัวดิไม่มีเซนดีมาริยาดิฉันเซนดียังไงอะชวนเต้นก็จะมีการเห็นของนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย I'm lucky that way คือ I'm really happy แล้ว I don't mind about size มันเกี่ยวกับ movement เนาะ Exactly girl มันคือ motion of the ocean It's the อะไรนะ dance the horizontal dance with no pants Okay damn Have you ever had sex with a girl No but I want to Have you ever had sex with a girl No but I want to Okay and I'm a girl and I'm just next to you and I'm here What attracts you in a person สำหรับเรานะเราคิดว่าสิ่งที่เซ็กซี่มากที่สุดคือแบบความรู้อะ Knowledge is the brain so sexy อะ Also being able to like calm me down being able just to make me feel comfortable I think is very sexy Very sexy การที่เรารู้สึก comfortable กับใครสักคนอะ It's easier to orgasm as well การที่ trust และรู้สึกดีมันจะช่วยนะถ้าเชื่ออย่างนี้จริงว่ามันจะช่วยให้มัน easy ขึ้นWell, today I think we touched all the topics. So far, so good. I will put in the comments if I have any more questions for you. ขอบคุณมากเลยมาเรียนmeans a lot. วันนี้นะคะใครดูอะไรมีคำถามอะไรเนี่ยเราเป็น open space ตรงนี้กันอยากให้ทุกคนที่คอมเมนต์ฟังช่วยนะเราอยู่ในที่ respect กันต่อให้จะบอกว่า open เนี่ย you ต้อง respect เราหรือคนที่มาหรือคนต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้อยู่ใน safe zone ที่เรารู้สึกว่าให้ปลอดภัยถามคำถามได้มีอะไรคอมเมนต์ได้เราก็จะไปดูแล้วก็ถ้ามีอะไรน่าสนใจเนี่ยเราก็จะ bring it upมาเรื่อยๆก็พยายามทำนะคะแล้วก็ฝากไลค์ subscribe คอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วก็ฝากไปตามระยะมีฝากช่องไหมฝากอะไรไหมก็จะมีช่อง YouTube ของเราด้วย I'm gonna have to get you on Oh my god yes girl แปลว่างั้นต้องไปตาม IG ก่อนไหมเพื่อเพราะว่าถ้าเกิดไปตาม IG วันที่มี YouTube เนี่ยก็ค่อยไปประกาศตรงนั้น Yes Bye และวันนี้ก็ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆจาก TCG Studio ด้วยนะคะฉันงงอ่ะตอนที่ยูไปประกวดใช่ป่ะแล้วผมมันปิดแล้วมันทำยังไงอ่ะมันยากมากเราก็เลยติดกิ๊บไงใช่เพราะฉันคิดตลอดเลยเพราะตอนเชื่อว่าใช่ไหมแล้วผมมันครบอยู่อย่างเงี้ยเหมือนกันเราไม่งั้นเราต้องซื้อแล้วก็แต่เขาก็จะแบบไม่ใช่อ่ะ